บุกบ้านเราเลยอ่ะ What ไปเลยที่นั่นก็ไบเบิลเบลล่าจอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะเฮียเล่นเกมอะไรอ่ะก็เล่นเกมไซเลนเฮดอยู่ไงตุ้ยเฮียมันน่ากลัวไม่ใช่เหรอจะเล่นทำไมไม่เห็นจะน่ากลัวเลยตุ้ยก็แค่ผีไซเลนเฮดที่เขาสร้างมาจากโรบอทแบบเฮียรู้ไหมน้องเคยดูในหนังว่าถ้าใครเล่นเกมนี้นะจะมีไฟเลนมาบ้านคนนั้นเลยน่ากลัวขนาดไม่เชื่อก็ตามใจนี่น้องเตือนแล้วนะเฮ้ยไร้สาระอะไรเนี่ยเล่นเกมต่อดีกว่าเข้าเพลย์เลยทำไมตัวสั่นอย่างนี้ใช่เฮียมันมีอะไรแปลกๆเข้ามาเลยเหมือนมีตัวอะไรใหญ่ๆเดินเข้าใกล้บ้านเรามากเลยตัวใหญ่มากด้วยนี่ตุ้ยมันเริ่มสั่นเยอะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปดูกันเฮียเมื่อกี้เฮียได้ดูตำรวจไซเรนไหมเฮียได้ดูสิตุ้ยทำไมอ๋อเมื่อกี้น้องเตือนเฮียแล้วไม่ใช่หรอหรือว่าที่ฝันนั่นเป็นตำรวจไซเรนที่มาบ้านเราโม่น่ะตุ้ยมันไม่ใช่ความจริงออกไปดูเถอะเฮ้ยนั่นตำรวจไซเรนเฮดนี่เห็นไหมไม่เชื่อน้องเป็นความผิดของเฮียเห็นไหมไซเรนเฮดบุกบ้านเราเลยงั้นเราไปตั้งหลักข้างในแล้วเดี๋ยวค่อยไปวางแผนกันไหมตุ้ยก็ความคิดดีนะเฮียไปเข้าไปยกบ้านก่อนยกบ้านก่อนยกบ้านก่อนยกบ้านมีค่ะอะไรคะลูกมีตำรวจหัวไซเรนมาบุกบ้านเราค่ะอะไรลูกตำรวจหัวไซเรนอะไรกันพี่เบิ้ลลูกเนี่ยดูหนังแล้วก็เล่นเกมกันเยอะเกินไปแล้วนะคะเหลวไหลใหญ่ละจริงๆนะคะมีเราพูดจริงเป็นความผิดของเฮียดังหาเฮียเล่นเกมเยอะไปโอ้ยอะไรกันไร้สาระเนี่ยพวกลูกสองคนเนี่ยไม่เอาหมามีไม่ฟังละหมามีไปทำกับข้าวหลังบ้านดีกว่าเดี๋ยวเย็นเนี้ยจะเอาอะไรกินไปมีไปหลังบ้านก่อนไปทำกับข้าวไร้สาระจริงๆดูทีวีให้น้อยๆหน่อยคะแล้วก็เล่นเกมให้น้อยๆหน่อยพี่เบิ้ลนะควรเอาเวลาไปทุกควรอ่านหนังสือบ้างนะคะมีไปทำกับข้าวก่อนไปละอยู่กันดีๆเล่นกันในห้องนี้ดีๆล่ะเฮียเห็นไหมมีไม่เชื่อเราหรอกไม่ได้การแล้วตุ้ยเราต้องไปค้นหาอาวุธแล้วมาวางแผนกันให้ได้แล้วต้องปราบไซเลนเฮดด้วยตัวเองล่ะเพราะว่าผู้ใหญ่ไม่ยอมช่วยเราเด็กก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วไปหาอาวุธกันตุ้ยไปหากันต้องหาตรงนี้นะเฮ้ยอะไรเฮียได้อะไรมาบ้างพี่ได้ปืนฟองสบู่ใช่แล้วส่วนน้องได้คัมภีร์เวทเฮียแน่ใจนะอาวุธเหล่านี้จะปราบไซเลนเฮดได้สิตุ้ยปืนลูกโป่งน้ำเนี้ยจะลดเสียงไซเลนเฮดให้เบาส่วนตุ้ยก็โจมตีด้วยเวทมนต์ยังได้เลยฮัตซิงออเรอร์ตุ้ยพร้อมที่จะไปสู้กับมันหรือยังพร้อมแล้วแต่เรายังไม่มีแผนเลยนะก็ใช้เวทมนต์ทุกอันที่เรามีไงนั่นแหละคือแผนเราอันไปกันเลยไปต่อสู้เพื่อโลก เ
พร้อมสู้กับเจ้าแล้วใช่เฮ้ยตุ้ยระวังไซเลนเฮดจะโจมตีใช่คาถาคอนโทรลคิเนเซตจ้าตุ้ยชูมือขึ้นแจ้ไซโคลนคิเนเซตตุ้มไซโคลนคิเนไซโคลนคิเนฮอร์โรดูร่าฮันเชนตุ้ยขอรบป้องกันหน่อยไปเลยที่นั่นโซ่เฮ้ยเฮียมันไปแล้วใช่ตุ้ยแต่คาถาเวทของตุ้ยถูกเพิ่มพลังตอนนี้ตุ้ยต้องไปเพิ่มพลังให้ตัวเองก่อนไม่งั้นตุ้ยจะควบคุมคัมภีร์เวทไม่ได้เนี่ยเราปราบไซเลนเฮดสำเร็จแล้วโลกสงบสุดแล้วไม่มีใครที่ฮีโร่เราได้แล้วเราคือฮีโร่ใช่ตุ้ยแต่คัมภีร์เวทของตุ้ยถูกเพิ่มพลังตุ้ยต้องไปเพิ่มพลังตัวเองจะได้ควบคุมคัมภีร์เวทได้สำหรับคลิปละครสั้นนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับละครสั้นเรื่องนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับใช่ค่ะคัมภีร์เวทของน้องเบลล่านะคะเป็นแค่หนังสือของหนังสือไบเบิลเท่านั้นเป็นหนังสือของพระเจ้าใช่ครับมันเขียนว่าพระคริสต์ทำคัมภีร์ครับเป็นยังไงครับเพื่อนๆหนังสั้นเรื่องนี้สนุกไหมครับถ้าสนุกอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะถ้าเราทำได้เราจะมาสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายและคัมภีร์ปิดกล้องเลยคัมภีร์ปิดกล้องไม่เห็นจะน่ากลัวเลยก็แค่ผีไซเลนเฮดที่เขาสร้างมาจากโรบอทแบบผีโรบอทแบบแบบไม่กลัว